สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วช่างดอนเหมือนเดิมกับแมงวัน แมงวันเยอะน้ำตกหมูนี่นะครับนี่มากินข้าวกับช่างดอนเหมือนเดิมนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องทีมงานอย่าเสียใจและผมช่างดอนเหมือนเดิมนะวันนี้ก็ได้ข้าวเจ้าไม่มีข้าวเหนียวนะครับผมเป็นข้าวเจ้าน่าจะอร่อยลูกโดนโอ้โอ้จวดโอ้จวดเลย โอ้โหขอโทษขออภัยนะพี่น้องเลยอื้อหือ
จวดจวดโอ้โหโอ้โหโอ้แสบท้องเลยอืมไหวไหมนี่โอ้ยไม่เอาแล้วอืมโอ้ยโอ้ยแสบท้องโอ้โอ้รู้สึกแสบท้องนะครับพี่น้องคลิปนี้ยังไงล่ำลากันไปก่อนนะครับสงสัยพริกนี่จะเผ็ดเกินไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไม่ไหวจริงๆครับ